กคุ้มค่าตื่นครั้งนี้เรียกได้เลยว่าเป็นระดับเอเชียค่ะกับ Van Gogh Alive Bangkok ใครที่สายถ่ายรูปเที่ยวคาเฟ่ช็อปต่างๆ 3,000 กว่าภาพบอกเล่าเรื่องราวของแวนโก๊ะหูตื่นตาตื่นใจเพราะว่าจะมีรูปเขาในยุคต่างๆคือมันยิ่งใหญ่อึ้งมากรูปเขาเพลงแสงสีเสียงต่างๆเขามีกลิ่นด้วยนะคะอันนั้นคือที่สุดเลยค่ะเขาก็ยกผลงานของแวนโก๊ะขึ้นมาให้ออกมาเป็นจริงรู้สึกเหมือนเราได้ไปอยู่ในห้องนั้นกับแวนโก๊ะจริงๆเลยอะต้องว้าวเลยทั้งห้องเต็มไปด้วยดอกทานตะวันมันละลานตามากอันนี้เท่มากเขาจะมีโปรแกรมทำให้ภาพออกมาเป็นสีแปรงแวนโก๊ะใช่พี่ก็แต้มเข้าไปเลยคาเฟ่นี้ออกแบบออกมาจากรูปที่แวนโก๊ะวาดเฮ้ยมันดีจริงๆเราอยู่กันที่ไอคอนสยามนี่คือ Grand Experience Van Gogh The World Class Immersive Exhibition เป็นนิทรรศการอาร์ตศิลปะที่แบบยิ่งใหญ่ในระดับโลกที่1ในระดับเอเชียเขาก็เดินทางแสดงไปแบบอย่างทั่วโลกนะใครที่บอกว่าฉันไม่ใช่สายอาร์ตจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยศิลปะเนี่ยมันใกล้ตัวที่เราคิดเราจะพุ่งเข้าไปในนี้เลยนะคะนึกตอนนี้เรื่องของแวนโก๊ะนึกถึงภาพดอกทานตะวันจิตรกรที่มีชื่อเสียงแบบระดับโลกแล้วก็นึกถึงเรื่องที่เขาตัดหูตัวเองจริงๆนะห้องแรกเนี่ยจะพูดเรื่องราวของประวัติศาสตร์หมดเลยแวนโก๊ะเนี่ยเขาเกิดเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 1853 อายุ 16 คือทำงานเป็นตัวแทนจำหน่ายงานศิลปะนี่เขาไม่ได้เริ่มเป็นศิลปินวาดรูปตั้งแต่ตอนเขาเป็นเด็กนะเขามาเริ่มตอนวัย 27 แล้ววันหนึ่งเขาตายไปในวันนั้นเขายังไม่รู้ว่าเขาจะมาเป็นศิลปินที่ดังในระดับโลกขนาดนี้ความยิ่งใหญ่เขายังคงอยู่หนึ่งในภาพของแวนโก๊ะที่ดังมากและเป็นหนึ่งในภาพที่เขาชอบส่วนตัวด้วยนะก็คือเขาวาดห้องนอนของเขาและอันนี้ก็คือทุกคนก็สามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในคือนั่งถ่ายรูปได้อะไรได้อย่างนั้นรู้สึกเหมือนเราได้ไปอยู่ในห้องนั้นกับแวนโก๊ะจริงๆเลยอะแล้วตกก็ถ่ายรูปไปเยอะเลยค่ะหูตื่นตาตื่นใจเพราะว่าจะมีรูปเขาในยุคต่างๆตั้งแต่เริ่มต้นจนอะไรแบบนี้ครบเลยทำให้เห็นว่าเห็นวิถีของงานเขามาหมดภาพเหมือนตนเองกับหูที่ถูกพันแผลเขาได้ตัดหูข้างซ้ายบางส่วน Sunflower อันนี้คือแบบยอดฮิตมากๆนะบอกว่าแรงบันดาลใจในการวาดมาจากสวนดอกไม้สวนสาธารณะของมงมัดในปารีสภาพนี้เราอาจจะไม่ดอกไอริสแล้วก็นี่แน่นอนเลย The Starry Night นะครับราตรีประดับดาวภาพนี้ดังมากใช่ปะภาพนี้คือเป็นช่วงที่เขาอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชมีอาการทางจิตรุนแรงมากทุกอย่างหมุนเวียนวนหน้าพิศวงหมู่เมฆต่างๆทุกอย่างมันวนเวียนกลับไปกลับมามันคือการถ่ายทอดคนนั้นนะอารมณ์นั้นมันไม่ได้ถูกบันทึกเป็นวิดีโอแบบนี้มันไม่ได้ถูกบันทึกอยู่เป็นเสียงมันไปอยู่ในฟีดแปลงเขาว่าณวันนั้นถ้าทุกคนแบบรู้สึกและเข้าใจมันจะได้รู้เลยว่าสภาวะจิตและสิ่งมันยังคง alive ยังมีชีวิตอยู่ในห้องแรกเนี่ยถ้าได้อ่านรู้ข้อมูลอะไรต่างๆอย่างครบถ้วนเนี่ยห้องต่อไปที่กำลังจะเข้าไปเนี่ยน้องตกว่าต้องอินได้ยินเสียงไหมตั้งแต่ไปนั่งอยู่ตรงนั้นค่ะ40 นาทีของนาโตะคือแบบไม่ต้องพูดอะไรเลย3,000 กว่าภาพบอกเล่าเรื่องราวของแวนโก๊ะคือเราไม่เคยเห็น 3,000 กว่าภาพจะเอามาจากไหนการที่เราได้เรียนรู้จักความเป็นแวนโก๊ะผ่านรูปเขาเพลงแสงสีเสียงต่างๆอันนั้นคือที่สุดเลยค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ชอบมากคือจะมีแบบที่แวนโก๊ะเขาจะเขียนเอาไว้เป็นเหมือนข้อคิดคำคมอะไรของเขาอย่างเงี้ยเขามีกลิ่นด้วยนะคะมันเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นไม้กลิ่นฟางอย่างเงี้ยจริงๆขนลุกมาก
เสียงปืนแบบปั้งตรงนั้นคือแบบจึกเลยอะคือภาพแต่ละภาพมันเห็นเลยว่าสีสันฝีแปรงวิธีการเขาว่ามันเป็นไปตามสภาพจิตใจเขาเลยค่ะยิ่งตอนหลังๆฝีแปรงมันเป็นแบบวนมันมีความแบบแปรปรวนมากอะเดี๋ยวอย่าเพิ่งแบบอินไปกับนาโตะขนาดนั้นที่เนี่ยเขาบอกมันเป็น immersive เหมือนจำลองทำทุกอย่างให้มันเสมือนจริงมากเดี๋ยวมันเสมือนกว่านั้นอีกห้องต่อไปเขาก็ยกผลงานของแวนโกะขึ้นมาให้ออกมาเป็นจริงอันนี้เป็นภาพของแวนโกะที่ถูกถอดออกมาจำลองอ่ะอันนี้ Starry Night นะคะเป็นผลงานที่โด่งดังมากแล้วก็เป็นช่วงสภาวะมีปัญหาทางจิตแบบอย่างหนักนาโตะขึ้นไปตรงแบบสะพานแล้วก็ถ่ายรูปกันมาThe Yellow House เนี่ยก็คือบ้านของแวนโกะใช่ไหมคะแล้วก็ผลงานที่มีชื่อเสียงก็คือดอกทานตะวันใช่ไหมเพราะนั้นที่นี่ก็เลยมีเป็น Sunflowers Mirror Room สวยมากนะทั้งห้องเต็มไปด้วยดอกทานตะวันยังไม่หมดมีห้องสอนวาดรูปไปดูสิใครวาดไม่เป็นเหรอคะต้องวาดได้มั้งลองไปดูเขาสอนอย่างนั้นเลยอะใช่ค่ะถูกขั้นตอนใครที่วาดไม่เป็นอะเราวาดตามไปแค่ปล่อยใจไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจากห้องนี้ก่อนเข้าชื่อนาโตะออกมาชื่อนาโตะ ชิ้นนี้ขายเท่าไหร่ครับ ชิ้นนี้เหรอแล้วถ้าเป็นแบบลงสีอยากได้ภาพแบบแวนโกะกลับไปมีคนต้องมีพื้นฐานการวาดอะไรมาขนาดไหน ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานอะไรเลยครับ เพราะว่า อ๋อ บางคนมาเพราะแบบแค่ใจอยากมาทำงานศิลปะเฉยๆ มีสเต็ปคร่าวๆให้สำหรับคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานมา ส่วนตัวใช่ไหมคะ ชอบวาดภาพอยู่แล้ว แต่ว่าแทบจะเป็นครั้งแรกที่จริงจัง ใช่พี่ก็แต้มๆเข้าไปเลยแล้วก็แตะปึ๊บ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 อย่างนี้ก็ได้ พูดคุยกันไปสนุกมากทำให้เราได้ปลุกจิตวิญญาณของศิลปิน ซึ่งมีอยู่ในตัวทุกคนนะตัวจะบอกให้สิ่งที่ได้กลับไปก็อย่างที่เห็นดีใจมากเลยนะจริงๆนี่คือแบบเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่ามากอะให้มันได้อะไรกลับไป คิดซะว่าเรามาหากิจกรรมสนุกๆทำในช่วงเวลาว่าง แต่เดี๋ยวก่อน เพราะว่าออกมาจากตรงนี้มันละลานตามากมองออกไปเหมือนเป็นห้องที่เป็นเหมือนห้องจดหมายของแวนโกะมองไปมันเป็นสีน้ำเงินแล้วเหมือนมีกระดาษปลิวๆอยู่ตรงนั้นคือแบบขอเข้าไปดูหน่อย ห้องที่เขาออกแบบทำมาเหมือนจดหมายมันปลิวอยู่เนี้ยมันก็เป็นห้องหนึ่งที่มีความหมายในประวัติศาสตร์ของแวนโกะอันนี้ก็เป็นการจำลองภาพของแวนโกะออกมา หลายคนก็จะขึ้นไปถ่ายรูปกันอย่างสวยงามและเมามันตรงนี้เราต้องมีไหมอันนี้ ลองดูไหมล่ะ เราต้องลองดูนะ มัก็ควรไหมล่ะ งั้นเราครีเอทได้หลายมุมจัดไป แต่หลังจากนั้นแหละหนึ่งในไฮไลท์โนโตะจะไปเป็นแบบให้แวนโกะอย่าหาว่าเพ้อไม่ได้เพ้อจริง ๆ เอาแล้วใครจะกดเทคพิกเจอร์ให้เราวะ กดเลยฮะ กดได้เลยหอ ตาเริ่มเหล่นะฮะ ใช่ฮะ เกิด ค อะไร ง ขึ้น ต้องแล้วฮะ ดูสิ่งนี้แวนโกะ หมายก็ ได้วาดภาพให้เราไปแล้วอะฮะพอเราเซฟไปปุ๊บเราสแกนได้ สามารถจะเซฟรูปได้นะฮะ อันนี้เท่มาก ก็คือเราก็ไปนั่งแหละ แล้วก็ถ่ายรูป แต่ว่าเขาจะมีโปรแกรมทำให้ภาพนั้นอะมันถูกออกมาเป็นแบบฝีแปรงแบบแวนโกะสนุกสนานมากค่ะ ขอบอกก่อนอันนี้มาแล้วเรื่องกิน คาเฟ่นี้ถูกออกแบบก็คือออกมาจากรูปที่แวนโกะวาดเหมือนกัน ก็คือคาเฟ่ที่มีจริงในยุคนั้น อยู่ตรงนี้แล้วจ้ะขนลุกไหมมาดูราคาหลายคนอาจจะอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างช็อกโกแลตอีเตอร์ช็อกโกแลตเลเวอร์ดรีมส์เมนูต่างๆหลากหลายมาก Starry Night ที่ก็จะเป็นชื่อของภาพดังของแวนโกะเลยอย่างเช่น Sunflowers อย่างงี้นะ Wheat Field ที่เราผ่านมาทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือชื่อเมนูเนี่ยก็จะเป็นตามชื่อภาพที่มีชื่อเสียงของแวนโกะเลยพาออกมาดีไซน์ต่างๆให้มีรสชาติเป็นอารมณ์เดียวกันกับภาพนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็มาชิมว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง Sunflower นะคะก็คือดอกทานตะวันนั่นเองก็จะมีแบบข้อคิดดีๆของแวนโกะลองขอชีวิตมะม่วงกับสับปะรดอันนี้คือดีหาทานที่ไหนไม่ได้อ่ะอันนี้ก็ดีมากเป็นนัวหอมแบบข้าวโอ๊ตอันนี้ก็จะประกอบไปด้วยมันมีเหมือนช็อกโกแลตซอสเป็นแล้วก็มีบราวนี่เป็นอะไรแบบนี้นะชิมนะเฮ้ยมันดีจริงๆให้ดูนะคะก็จะมีเป็นมะม่วงและสับปะรด
โอ้โหอันเนี้ยคือปลื้มมากทุกเมนูเขาออกแบบได้ดี แล้วในเซตที่มาพร้อมแบบโปสการ์ดแก้วมีฝาปิดที่เป็นฝาไม้อย่างดีนั่นเอากลับได้หมดเลยนะคะ เยี่ยมคุ้มค่าตื่นหนึ่งในประสบการณ์ของการกินขนมและเครื่องดื่มของนาโตะที่เรียกได้ว่าเยี่ยมพูดเลยขอบคุณ After You มากคือแบบ the best จริงๆอ่ะดีมาก เอานี่ก็ต้องมาใส่ช็อปแล้วละมั้งบางส่วนที่เราจะเห็นเนี่ยเป็นของที่แบบนำเข้ามาเลย คงไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้ง่ายๆนะมันเป็นแบบเป็นลิขสิทธิ์มาเลยค่ะถุงผ้าสีกระดาษราคาตั้งแต่เริ่มต้นหลักร้อยต้นๆคือมีหมดถ้าใครสายช็อปใช้เวลานานอยู่พูดเลยเพราะว่ามีของให้เลือกหลากหลายแน่นอนค่ะเรื่องราวของการเดินทางของ Make a Wake คุ้มค่าตื่นนะคะทุกความสุขในการเดินทางคือ Hearst Thailand ค่ะถ้าใครอยากจะสอบถามจะเป็นรถตู้มีคนขับรถไม่มีคนขับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไว้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะแอปพลิเคชัน Hearst Thailand ค่ะหนึ่งในนิทรรศการที่ทำแบบเป็นเสมือนจริงแบบนี้เป็น immersive นะไม่รู้จักแต่เข้าไปสัมผัสบรรยากาศก็ที่สุดแล้วค่ะประทับใจทุกอย่างที่เป็นในวันนี้เสพงานศิลป์แบบครบทุกรูปแบบด้วยตาด้วยหูกินเข้าไปด้วยทุกอย่างเลยสมแล้วที่เป็นยิ่งใหญ่ในระดับเอเชียยิ่งใหญ่จริงๆการันตีคุ้มค่าตื่นค่ะ